พรานสงกับนางกินนรี นานมาแล้วในผืนป่าลึกที่ไม่มีผู้ใดกล้าเหยียบย่างมีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงชะลูดและเสียงสัตว์ป่าที่ดังแว่วเป็นระยะพรานสงชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตกับป่าเป็นบ้านเขาไม่ใช่พรานธรรมดาแต่เป็นพรานที่มีฝีมือแม่นยำกล้าหาญและไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดในพงไพรวันหนึ่งเขาตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ป่าลึกกว่าทุกครั้งที่เคยไปยิ่งเดินป่าก็ยิ่งเงียบก็ยิ่งแปลกประหลาดไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลิงแม้แต่ลมก็เหมือนหยุดหายใจพรานสงเริ่มรู้สึกได้ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดาแต่แล้วเสียงน้ำกระทบผิวน้ำดังแผ่วเบาคล้ายมีใครกำลังลงอาบน้ำอยู่ไม่ไกลพรานสงหยุดฝีเท้าหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวกลางป่าลึกแบบนี้จะมีคนได้อย่างไรเขาค่อยๆก้าวอย่างระมัดระวังแหวกพงหญ้าไปทีละนิดสายตาจับจ้องไปยังต้นเสียงและเมื่อเขาแอบมองผ่านพุ่มไม้สิ่งที่เห็นกลับทำให้เขาต้องกลั้นหายใจหญิงสาวงดงามราวกับนางฟ้ากำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานผิวของพวกนางเปล่งประกายเมื่อกระทบแสงแดดเสียงหัวเราะใสราวระฆังเงินแต่สิ่งที่ทำให้พรานสงตะลึงงันมากที่สุดคือปีกสีทองอ่อนงดงามวางเรียงอยู่บนโขดหินริมสระน้ำในวินาทีนั้นเองพรานสงก็รู้ทันทีว่าพวกนางไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นกินนรีอมนุษย์แห่งป่าหิมพานต์หัวใจของเขาเต้นแรงไม่เป็นจังหวะไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความหลงไหลสายตาของเขาหยุดนิ่งอยู่ที่กินนรีน้องเล็กผู้มีใบหน้าอ่อนหวานดวงตาเศร้าแฝงความอ่อนโยนเพียงแวบเดียวความรู้สึกบางอย่างก็เกิดขึ้นในใจเขาความรู้สึกที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลพรานสงค่อยๆย่อตัวลงสายตาจ้องไปยังปีกของนางความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจอย่างชัดเจนถ้านางไม่มีปีกนางก็จะไปไหนไม่ได้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจที่เขาจะต้องชดใช้ไปทั้งชีวิตแสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านยอดไม้เหล่ากินนรียังคงเล่นน้ำหัวเราะอย่างไร้เดียงสาไม่มีใครรู้เลยว่ามีสายตาของมนุษย์กำลังจับจ้องอยู่พรานสงซ่อนตัวแนบไปกับพุ่มไม้หัวใจเต้นแรงมือสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะสิ่งที่เขากำลังจะทำมันไม่อาจย้อนกลับได้อีกเขาค่อยๆคลานอ้อมไปด้านหลังโขดหินที่ซึ่งปีกของเหล่ากินนรีวางเรียงกันอยู่ปีกแต่ละคู่งดงามราวแสงอรุณแผ่วเบาราวกับทำจากแสงและสายลมแต่สายตาของเขากลับหยุดลงที่ปีกคู่หนึ่งปีกของกินนรีน้องเล็กเขากลืนน้ำลายแล้วเอื้อมมือไปอย่างช้าๆในวินาทีนั้นเหมือนผืนป่าทั้งผืนหยุดนิ่งแม้แต่ลมก็หยุดพัดและแล้วมือของเขาก็สัมผัสปีกนั้นทันทีที่จับได้เขารีบคว้ามันมากอดแนบอกแล้วถอยออกมาอย่างเงียบเชียบไม่มีเสียงใดเล็ดลอดไม่มีใครรู้ตัวพรานสงรีบหนีออกจากบริเวณนั้นวิ่งลัดเลาะผ่านป่าอย่างรวดเร็วเหมือนคนที่กำลังหนีจากบางสิ่งเหมือนเขากำลังหนีจากความผิดในใจตัวเองเขาใช้เวลาไม่นานขุดหลุมใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กระท่อมแล้วนำปีกนั้นใส่ลงในกล่องไม้ปิดฝาแน่นฝังมันลงใต้ดินอย่างลึกก่อนจะใช้ดินกลบจนมิดชิดราวกับไม่เคยมีสิ่งใดอยู่ตรงนั้นพรานสงยืนมองพื้นดินเงียบๆหัวใจเต้นแรงจากนี้นางจะไปไหนไม่ได้อีกเย็นวันนั้นเขากลับไปณสระน้ำกลางป่าเหล่ากินนรีขึ้นจากน้ำทีละนางหัวเราะหยอกล้ออย่างเคย
แต่แล้วพี่ปีกของข้าหายไปเสียงของกินรีน้องเล็กสั่นเครือนางมองหาปีกของตนอย่างลนลานสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหาให้ทั่วเร็วเข้าพี่สาวร้องบอกเหล่ากินรีแตกตื่นช่วยกันค้นหาไปทั่วบริเวณแต่ไม่ว่าจะหาอย่างไรปีกคู่นั้นก็ไม่อยู่แล้วเวลาผ่านไปไม่นานลมแรงเริ่มพัดขึ้นแสงตะวันหรี่ลงเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาต้องกลับกินรีแต่ละนางรีบคว้าปีกของตนแล้วสยายปีกขึ้นสู่ท้องฟ้าทีละนางทีละนางยกเว้นเพียงนางน้องเล็กนางยืนอยู่เพียงลำพังน้ำตาไหลอาบแก้มข้ากลับไม่ได้เสียงของนางแผ่วเบาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและในวินาทีนั้นเองมีเสียงดังขึ้นเจ้ากำลังหาสิ่งใดอยู่เป็นเสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังนางสะดุ้งสุดตัวหันกลับไปมองทันทีพรานสงก้าวออกมาจากเงาไม้สายตาของเขาแน่วแน่แต่ลึกลงไปกลับซ่อนบางสิ่งที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่กล้ายอมรับนางถอยหลังอย่างหวาดกลัวหัวใจเต้นแรงไม่แพ้เขาเจ้าเป็นใครเสียงของนางสั่นพรานสงมองนางนิ่งก่อนจะเอ่ยคำที่เปลี่ยนชะตาของทั้งสองไปตลอดกาลข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าเขาหยุดเล็กน้อยแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่เจ้าอยู่ที่นี้ไม่ได้เจ้าต้องไปกับข้าและในวินาทีนั้นชะตาของมนุษย์กับกินนรีก็ได้ถูกผูกเข้ากันด้วยการพรากที่ไม่มีวันลืมเสียงฝีเท้าของพรานสงดังแผ่วๆบนทางดินด้านหลังของเขาคือกินนรีน้องเล็กนางเดินตามมาอย่างไร้ทางเลือกดวงตายังคงแดงก่ำจากคราบน้ำตาป่าที่เคยเป็นอิสระของนางบัดนี้กลับกลายเป็นกรงขังที่ไร้กำแพงกระท่อมเล็กกลางป่าคือที่ที่พรานสงพานางมาอยู่ที่นี่คือบ้านของข้าเขาพูดเรียบกินนรีมองไปรอบๆอย่างเงียบงันทุกอย่างดูแปลกตาแข็งกระด้างและโดดเดี่ยวต่างจากป่าหิมพานต์ที่งดงามราวความฝันข้าอยากกลับบ้านนางพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นพรานสงนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบเพียงสั้นๆเจ้าจะกลับได้อย่างไรคำพูดนั้นเหมือนมีมีดคมกรีดลึกลงในหัวใจของนางวันแรกนางไม่กินอาหารวันที่สองนางไม่พูดกับเขาวันที่สามนางได้แต่นั่งมองท้องฟ้าพรานสงเห็นทุกอย่างแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรเขาไม่เคยดูแลใครและยิ่งไม่เคยรักใครมาก่อนหลายวันผ่านไปเขาเริ่มออกล่าสัตว์ทุกเช้านำอาหารดีๆกลับมาให้นางบางครั้งก็เป็นผลไม้หายากบางครั้งก็เป็นน้ำใสจากทานบนเขาเขาพยายามในแบบของเขาแต่ทุกครั้งที่ยื่นให้นางสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบคืนหนึ่งฝนตกหนักลมพัดกระหน่ำจนกระท่อมสั่นไหวกินนรีนั่งกอดเข่าอยู่มุมหนึ่งตัวสั่นด้วยความหนาวพรานสงมองนางอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆนำผ้าห่มไปวางไว้ข้างๆโดยไม่พูดอะไรนางชะงักมองผ้าผืนนั้นแล้วเงยหน้าขึ้นมองเขาสายตาของทั้งสองสบกันเป็นครั้งแรกไม่มีคำพูดแต่มีบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปวันแล้ววันเล่าจากความเงียบเริ่มกลายเป็นคำสั้นๆจากคำสั้นๆเริ่มกลายเป็นบทสนทนานางเริ่มรู้ว่าพรานสงไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิดเขาเพียงเห็นแก่ตัวเพราะความรักเจ้าชื่ออะไรพรานสงถามในวันหนึ่งกินนรีนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะตอบเบาๆข้าชื่อโนราชื่อของนางงดงามไม่ต่างจากตัวนางเองตั้งแต่นั้นกระท่อมกลางป่าที่เคยเงียบเหงาเริ่มมีเสียงหัวเราะแผ่วเบาโนราเริ่มยิ้มเริ่มพูดคุยเริ่มใช้ชีวิตร่วมกับเขาราวกับว่าหัวใจของนางกำลังยอมรับชะตาและหัวใจของพรานสงก็เริ่มผูกพันลึกลงทุกวัน
แต่ลึกลงไปในใจของโนราแล้วยังคงมีบางสิ่งที่ไม่เคยหายไปนั่นคือปีกของนางและบ้านที่รออยู่คืนหนึ่งขณะที่นางมองดวงจันทร์น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาอย่างเงียบงันข้ายังคิดถึงที่นั่นที่เป็นบ้านของข้าเสมอนางกระซิบกับตัวเองโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นได้ลอยไปถึงหูของชายที่ยืนอยู่ด้านนอกกระท่อมพรานสงยืนนิ่งกำหมัดแน่นหัวใจของเขาสั่นไหวเพราะเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรักที่เกิดจากการพรากอาจไม่มีวันทำให้นางมีความสุขได้จริงแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยนางไปการเวลาผ่านไปอย่างเงียบงันจากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นปีกระท่อมกลางป่าที่เคยโดดเดี่ยวบัดนี้เต็มไปด้วยชีวิตเสียงหัวเราะของโนราเสียงเรียกของพรานสงและแสงไฟอ่อนๆในยามค่ำคืนทุกอย่างดูเหมือนครอบครัวโนราเปลี่ยนไปจากกินนรีที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวกลายเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยนและสงบนิ่งนางหุงหาอาหารเก็บสมุนไพรดูแลกระท่อมและรอคอยการกลับมาของพรานสงในทุกวันราวกับว่าชีวิตของนางผูกไว้กับเขาแล้วจริงๆวันนี้ข้าได้ของดีมาพรานสงพูดยิ้มขณะวางผลไม้ป่าหายากลงโนรายิ้มตอบรอยยิ้มของนางอบอุ่นจนทำให้ชายผู้แข็งกร้าวอย่างเขาอ่อนลงโดยไม่รู้ตัวเจ้าควรพักบ้างนางเอ่ยเบาๆอย่าออกป่าลึกเกินไปนักคำพูดธรรมดาแต่กลับทำให้หัวใจของพรานสงอุ่นวาบเขาพยักหน้าเล็กน้อยในวินาทีนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแต่ภายใต้ความสุขนั้นยังมีความลับที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินปีกของโนราคืนหนึ่งขณะที่สายลมพัดเอื่อยและแสงจันทร์ส่องลอดเข้ามาในกระท่อมโนรานั่งเงียบๆสายตามองไปยังพื้นดิ่งหน้าบ้านข้าฝันเห็นที่ของข้าอีกแล้วนางพูดเบาๆพรานส่งชะงักภูเขาสูงน้ำตกใสและพี่ๆของข้าน้ำเสียงของนางเริ่มสั่นข้าไม่รู้ว่าพวกเขายังรอข้าอยู่หรือไม่ความเงียบปกคลุมพรานสงกำมือแน่นสายตาหลบไปอีกทางเขารู้ว่าสิ่งที่นางพูดถึงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลยมันถูกฝังใต้ดินใกล้กับบ้านที่เขาสร้างขึ้นถ้าวันหนึ่งข้าได้ปีกคืนโนราหยุดพูดพรานสงเงยหน้ามองทันทีหัวใจของเขาเต้นแรงเจ้าจะปล่อยข้าไปไหมคำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของเขาพรานสงนิ่งงันคำตอบอยู่ในใจเขาแต่เขาไม่กล้าพูดมันออกมาสุดท้ายเขาเพียงสายหน้าเบาๆข้าไม่อยากเสียเจ้าไปโนราหลับตาลงช้าๆน้ำตาไหลเงียบๆโดยที่เขาไม่ทันเห็นเพราะในใจของนางคำตอบนั้นชัดเจนมาตลอดตั้งแต่วันนั้นความสุขที่เคยเรียบง่ายเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆแม้ยังยิ้มแม้ยังพูดคุยแต่ลึกลงไปในหัวใจของทั้งสองต่างคนต่างรู้ว่าวันหนึ่งทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนไปเช้าวันหนึ่งท้องฟ้ามืดครึ้มผิดปกติลมพัดแรงตั้งแต่ยามรุ่งใบไม้ปลิวว่อนกิ่งไม้เสียดสีกันส่งเสียงคลื่นคลันพรานสงมองท้องฟ้าอย่างกังวลแต่ก็ยังต้องออกป่าตามวิถีชีวิตของเขาวันนี้อย่าออกไปเลยโนราพูดเบาๆพรานสงนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะสายหน้าแล้วข้าจะรีบกลับคำพูดสั้นๆแต่แฝงความรู้สึกบางอย่างที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้เมื่อเขาเดินลับหายไปในป่าลมพายุเริ่มโหมกระหน่ำหนักขึ้นหลังคากระท่อมสั่นไหวประตูไม้กระแทกเสียงดังโนราต้องใช้แรงกดมันไว้
หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่นแล้วทันใดนั้นลมกระโชกแรงพัดทั้งฝนกระหน่ำทำให้ดินหลังกระท่อมกระจายออกราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังเปิดบางสิ่งดินที่เคยแน่นถูกเปิดออกทีละน้อยเผยให้เห็นกล่องไม้เก่าที่ถูกฝังมานานแสนนานเมื่อลมกระโชกหยุดลงก็มีแสงจางๆส่องประกายเบาๆมาจากหลังกระท่อมโนราชะงักสายตาของนางถูกดึงดูดไปยังสิ่งนั้นราวกับมีบางอย่างเรียกหานางค่อยๆก้าวเข้าไปหัวใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนมือสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปเปิดกล่องไม้กรักฝาเปิดออกช้าๆและในวินาทีนั้นแสงสีทองอ่อนๆส่องออกมาปีกของข้าโนราสุดตัวลงทันทีมือสั่นน้ำตาไหลอาบแก้มนางค่อยๆยกปีกขึ้นมากอดแนบบกของข้าจริงๆเสียงของนางสั่นเครือเต็มไปด้วยทั้งความดีใจและความเจ็บปวดภาพในอดีตไหลกลับมาวันที่นางถูกทิ้งไว้เพียงลำพังวันที่พี่น้องบินจากไปวันที่นางถูกพามาอยู่ที่นี่ทุกอย่างชัดเจนในหัวใจและในที่สุดนางก็ได้รู้เขาคือคนที่เอามันไปน้ำตาของนางหยดลงบนปีกความรักที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรงทั้งหมดเป็นเพียงการหลอกลวงนางยืนขึ้นช้าๆกอดปีกแน่นสายตาเหม่อมองไปยังป่าที่นางเคยถูกพามาและที่นางกำลังจะจากไปข้ารักเจ้านางกระซิบกับตัวเองแต่ข้าก็ถูกเจ้าพรากทุกอย่างไปเช่นกันในที่สุดโนราก็ค่อยๆสวมปีกของตนทันทีที่ปีกสัมผัสร่างแสงสว่างแผ่กระจายสายลมรอบตัวสงบนิ่งพลังที่เคยหายไปกลับคืนสู่ร่างของนางอีกครั้งนางกางปีกออกช้าๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่นางรู้สึกเป็นอิสระแต่ก่อนจะบินขึ้นนางหันกลับไปมองกระท่อมบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำทั้งสุขและทุกข์น้ำตาไหลลงอีกครั้งข้าขอโทษเสียงของนางเบาแทบไม่ได้ยินแล้วนางก็กระพือปีกลอยขึ้นจากพื้นดินสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นจนหายไปในม่านเมฆมุ่งหน้ากลับสู่ป่าหิมพานต์เย็นวันนั้นพรานสงกลับมาที่กระท่อมเขาเรียกโนราไม่มีเสียงเขาเดินเข้าไปข้างในทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ไม่เห็นนางหัวใจของเขาหล่นวูบเขารีบวิ่งออกไปหลังบ้านสายตามองไปยังพื้นดินและสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาเข้าใจทุกอย่างกล่องไม้ถูกเปิดออกแล้วพรานสงสุดตัวลงกับพื้นมือสั่นหัวใจแตกสลายนางได้ปีกคืนแล้วและจากวันนั้นการเดินทางที่แท้จริงของพรานสงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นค่ำคืนนั้นกระท่อมกลางป่ามืดสนิทไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงเรียกชื่อเหลือเพียงความว่างเปล่าพรานสงนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้านมือกำดินแน่นตรงจุดที่เคยมีนางเคียงข้างสายตาเหม่อลอยหัวใจหนักอึ้งข้าเป็นคนทำให้นางต้องจากไปคำพูดนั้นวนซ้ำอยู่ในหัวเขาไม่โทษโชคชะตาไม่โทษใครทั้งนั้นเพราะเขารู้ดีว่าต้นเหตุคือการกระทำของตัวเขาเองรุ่งเช้าพรานสงลุกขึ้นยืนแววตาที่เคยมั่นใจในฐานะพรานบัดนี้เปลี่ยนไปมันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและการไถ่บาปเขาหยิบธนูมีดและเสบียงเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองกระท่อมเป็นครั้งสุดท้ายข้าจะตามหาเจ้าไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ตามการเดินทางของพรานสงได้เริ่มต้นแล้วเขาเดินลึกเข้าไปในป่าลึกกว่าทุกครั้งในชีวิตป่าที่เคยคุ้นเคยเริ่มแปลกประหลาดต้นไม้สูงใหญ่ผิดธรรมชาติเถาวัลย์เลื้อยราวกับมีชีวิตเสียงสัตว์ที่ไม่เคยได้ยินดังแว่วอยู่รอบตัวนี่ไม่ใช่ป่าของมนุษย์อีกต่อไป
แต่มันคือทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์หลายวันผ่านไปเสบียงเริ่มหมดร่างกายอ่อนล้าแต่พรานสงฆ์ไม่หยุดเพราะภาพของโนรายังชัดเจนในหัวคืนหนึ่งขณะเขานั่งพิงต้นไม้ใหญ่ด้วยความอ่อนแรงเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากความมืดดวงตาคู่หนึ่งเรืองแสงโผล่ออกมาจากเงาไม้มันคือสัตว์ประหลาดกึ่งสิงกึ่งเสือขนาดใหญ่กว่ามนุษย์หลายเท่าพรานสงฆ์หยิบธนูทันทีแม้มือจะสั่นแต่สายตายังคงแน่วแน่ถ้าข้าจะตายก็ขอให้ตายบนทางที่ตามหานางเส้นนี้สัตว์ร้ายพุ่งเข้ามาพรานสงฆ์หลบอย่างหุดหวิดยิงธนูสวนกลับทันทีการต่อสู้ดุเดือดท่ามกลางความมืดเต็มไปด้วยเสียงคำรามและเสียงหายใจหอบสุดท้ายเขาสามารถขับไล่มันไปได้แต่ร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผลเขาสุดลงกับพื้นหอบหายใจหนักเลือดไหลซึมออกจากแขนแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นวันต่อมาเขาเดินต่ออย่างยากลำบากจนกระทั่งพบลำธารใสกลางป่าน้ำใสราวกระจกไหลเอื่อยอย่างสงบเขารีบเข้าไปดื่มทันทีที่น้ำสัมผัสลำคอความเหนื่อยล้าค่อยๆหายไปบาดแผลเริ่มสมานตัวอย่างช้าๆพรานสงฆ์เบิกตากว้างนี่ไม่ใช่น้ำธรรมดาขณะที่เขากำลังพักเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมนุษย์เจ้ามาที่นี่ทำไมพรานสงฆ์หันไปทันทีเบื้องหน้าเขาคือฤาษีชรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ราวกับอยู่ที่นั่นมานานนับร้อยปีพรานสงฆ์รีบคุกเข่าลงแล้วตอบอย่างไม่ลังเลข้ามาตามหาผู้ที่ข้ารักฤาษีมองเขานิ่งสายตาลึกราวกับมองทะลุหัวใจแล้วเจ้าพรากอะไรจากนางไปคำถามนั้นทำให้พรานสงฆ์นิ่งงันเขาก้มหน้าลงข้าพรากอิสรภาพของนางความเงียบปกคลุมก่อนที่ฤาษีจะพยักหน้าเบาๆดีแล้วอย่างน้อยเจ้าก็ยอมรับฤาษีลุกขึ้นช้าๆและพูดว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่เพียงอยากได้เท่านั้นสายตาของเขาคมขึ้นแต่มีไว้สำหรับคนที่ยอมเสียสละพรานสงฆ์เงยหน้าขึ้นแววตาแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิมข้ายอมทุกอย่างขอเพียงได้พบนามอีกสักครั้งฤาษีมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นบางสิ่งให้ขนนกสีเงินมันจะนำทางเจ้าแต่จำไว้สิ่งที่เจ้าจะต้องเผชิญไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายแต่คือหัวใจของเจ้าเองพรานสงฆ์รับมันมากำไว้แน่นเขารู้แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การตามหาแต่คือการชดใช้และเส้นทางสู่ป่าหิมพานต์ยังต้องผ่านบททดสอบอีกมากมายหลังจากลาจากฤาษีชราพรานสงฆ์ออกเดินทางต่อขนนกสีเงินในมือเปล่งแสงแผ่วเบานำทางเขาผ่านผืนป่าที่ยิ่งลึกยิ่งแปลกประหลาดต้นไม้เริ่มบิดเบี้ยวเถาวัลย์เลื้อยราวกับงูยักษ์และที่สำคัญป่านี้เงียบเกินไปคืนนั้นเขาหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ก่อกองไฟเล็กๆเพื่อไล่ความหนาวเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้คล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบาราวสายลมพรานสงฆ์เขาชะงักทันทีมือคว้าธนูแน่นสายตามองไปรอบๆใครเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งพรานสงฆ์แต่ครั้งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมและเป็นเสียงที่เขาจำได้ขึ้นใจหัวใจของเขาเต้นแรงโนราจากความมืดร่างของหญิงสาวค่อยๆปรากฏขึ้นผมยาวพลิ้วไหวดวงตาอ่อนโยนใบหน้าที่เขาไม่มีวันลืมข้าเองพรานสงฆ์ยืนขึ้นทันทีก้าวเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรโนรายิ้มบางๆข้ารอเจ้านางยื่นมือออกมาเจ้าไม่ต้องไปไหนอีกแล้วอยู่กับข้าที่นี่เถิดบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปป่าที่มืดมิดกลายเป็นงดงาม
แสงอ่อนๆลอยอยู่รอบตัวเสียงดนตรีแผ่วเบาคล้ายความฝันหัวใจของพรานสงสั่นไหวภาพความทรงจำผุดขึ้นมาวันที่นางยิ้มวันที่นางอยู่เคียงข้างวันที่เขามีนางเขาก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าวมือเกือบจะเอื้อมไปจับมือของนางข้าคิดถึงเจ้าเขาพึมพำโนรายิ้มแต่รอยยิ้มนั้นมีบางอย่างผิดปกติในวินาทีนั้นขนนกสีเงินในมือของเขาส่องแสงขึ้นอย่างรุนแรงพรานสงชะงักสายตาเหลือบมองมันก่อนจะยกขึ้นช้าๆแล้วหันไปส่องที่นางทันทีที่แสงกระทบภาพตรงหน้าบิดเบี้ยวใบหน้าที่งดงามกลายเป็นซีดขาวดวงตากลวงโบรอยยิ้มแปลเปลี่ยนเป็นเสยะหน้าขนลุกแล้วผีป่ามันก็หัวเราะแหลม เกือบแล้วเชียวเสียงของมันเปลี่ยนเป็นแหบแห้งหน้าวังเวงหัวใจของเจ้าเรียกหานางยิ่งนักข้าก็แค่ทำให้มันเป็นจริงเท่านั้นพรานสงถอยหลังทันทีหัวใจเต้นแรงเหงื่อไหลท่วมตัวเจ้าจะหลอกข้าไม่ได้ผีป่าค่อยๆคลานเข้ามารูปร่างบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ทำไมไม่อยู่กับข้าเล่าที่นี่ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีการจากลามันยื่นมือออกมาอีกครั้งอยู่กับความฝันดีกว่าอยู่กับความเจ็บปวดพรานสงกำขนนกแน่นแววตาแข็งกร้าวไม่เขาสายหน้าข้าไม่ต้องการภาพลวงเสียงของเขาหนักแน่นขึ้นข้าต้องการนางจริงๆไม่ใช่เงาที่หลอกลวงขนนกสีเงินส่องแสงเจิดจ้าทันใดนั้นผีป่าร้องโหยหวนร่างของมันแตกสลายเป็นเงาควันแล้วหายไปในความมืดความเงียบกลับมาอีกครั้งป่ากลับสู่สภาพเดิมพรานสงยืนหอบหายใจมือยังสั่นไม่หยุดข้าเกือบหลงทางแล้วเขามองขนนกในมือแสงของมันค่อยๆอ่อนลงราวกับเตือนเขาว่าอันตรายที่แท้จริงไม่ใช่สัตว์ร้ายแต่คือความปรารถนาในใจเขาเองพรานสงหลับตาสูดหายใจลึกก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตาของเขามั่นคงกว่าเดิมข้าจะไม่หลงอีกรุ่งเช้าเขาก็ออกเดินทางต่อผ่านทั้งป่าและเงาของหัวใจตัวเองสายลมเย็นพัดผ่านขนนกสีเงินในมือของพรานสงแปล่งแสงแผ่วเบามันลอยขึ้นจากฝ่ามือของเขาชี้นำทางไปอย่างเบื้องหน้าเขาก้าวตามมันลึกเข้าไปในดินแดนที่ไม่ใช่ของมนุษย์ไม่นานเบื้องหน้าเขาปรากฏประตูหินโบราณขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านกลางป่าสลักลวดลายของสัตว์หิมพานต์นานาชนิดดูทั้งงดงามและน่าเกรงขามทันทีที่เขาเข้าใกล้ประตูส่องแสงและเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นรอบทิศมนุษย์ผู้ล่วงล้ำเจ้ามีสิ่งใดที่คู่ควรจะผ่านเข้าไปพรานสงยืนนิ่งเขาลึกถึงทุกอย่างทั้งความรักความผิดและการสูญเสียก่อนจะตอบออกไปด้วยเสียงหนักแน่นว่าข้าไม่มีสิ่งใดนอกจากความจริงใจความเงียบปกคลุมทันใดนั้นภาพปรากฏขึ้นรอบตัวเขาภาพของโนราในวันที่นางร้องไห้วันที่นางถูกทิ้งไว้วันที่นางถามเขาว่าจะปล่อยนางไหมเสียงของนางดังซ้ำไปมาเจ้าจะปล่อยข้าไปไหมพรานสงสุดลงกับพื้นกำมือแน่นความเจ็บปวดแล่นเข้ามาในอกข้าไม่เคยคิดถึงใจของนางเลยเสียงนั้นถามอีกครั้งถ้าเจ้าพบนางเจ้าจะยังรั้งนางไว้หรือไม่พรานสงหลับตาน้ำตาไหลลงช้าๆคำตอบครั้งนี้เขาไม่ลังเลอีกแล้วไม่เขาเงยหน้าขึ้นแววตาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงถ้านางมีความสุขข้าจะปล่อยนางไปทันใดนั้นประตูหินก็เปิดออกช้าๆแสงสว่างส่องทะลุออกมา
เสียงนั้นเอ่ยเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าผ่านแล้ว มนุษย์ผู้รู้จักปล่อยพรานสงฆ์ลุกขึ้นก้าวผ่านประตูไปเบื้องหน้าเขาคือดินแดนที่งดงามเกินคำบรรยายภูเขาสูงตระหง่านสายน้ำใสราวกระจกดอกไม้เรืองแสงทั่วผืนดินและเหนือท้องฟ้าเหล่ากินนรีโบยบินอย่างอิสระหัวใจของเขาเต้นแรงสายตามองหาเพียงคนเดียวโนราแล้วเขาก็เห็นนางยืนอยู่ริมสระน้ำงดงามยิ่งกว่าวันแรกที่เขาเคยพบปีกของนางเปล่งประกายดวงตาสงบนิ่งแต่ลึกซึ้งพรานสงฆ์ก้าวเข้าไปช้าๆโนรานางหันมาทันทีที่เห็นเขาแววตาของนางสั่นไหวทั้งตกใจทั้งสับสนและความรู้สึกที่ยังไม่เคยหายไปเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรเสียงของนางเบาแต่ชัดเจนพรานสงฆ์หยุดอยู่ห่างๆเขาไม่กล้าเข้าใกล้ข้ามาเพื่อขอโทษคำพูดนั้นทำให้โนรานิ่งไปข้าพรากปีกของเจ้าและพรากอิสรภาพของเจ้าเสียงของเขาสั่นไหวแต่ข้ายังเรียกมันว่าความรักน้ำตาเริ่มขึ้นในดวงตาของเขาแต่ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วเขาคุกเข่าลงความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองโนรามองเขาอย่างเงียบงันหัวใจของนางสั่นไหวไม่แพ้กันข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อนำเจ้ากลับไปพรานสงฆ์พูดต่อข้ามาเพื่อส่งเจ้าคืนให้กับโลกของเจ้าความเงียบปกคลุมอีกครั้งลมพัดเอื่อยกลีบดอกไม้ปลิวผ่านระหว่างทั้งสองโนราค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้สายตาของนางอ่อนลงเจ้ามาไกลถึงที่นี้เพียงเพื่อพูดสิ่งนี้หรือพรานสงฆ์ยิ้มจางๆใช่น้ำตาของโนราไหลลงช้าๆเพราะในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งที่นางต้องการมาตลอดชีวิตสายลมพัดเอื่อยในดินแดนหิมพานต์กลีบดอกไม้ปลิวล่องลอยรอบกายของทั้งสองพรานสงฆ์ยังคงคุกเข่าอยู่ส่วนโนรายืนมองเขาด้วยหัวใจที่สั่นไหวเจ้ามาไกลเพียงนี้นางเอ่ยเบาๆแล้วเจ้าจะกลับไปโดยไม่มีค่าได้จริงหรือพรานสงฆ์เงยหน้าขึ้นรอยยิ้มของเขาอ่อนโยนกว่าที่เคยเป็นข้าอยากให้เจ้ามีความสุขมากกว่าสิ่งใดคำตอบนั้นทำให้หัวใจของโนราเจ็บลึกเพราะนี่คือคำพูดที่นางอยากได้ยินมาตลอดแต่เมื่อได้ยินจริงๆมันกลับทำให้นางต้องเลือกถ้าข้าเลือกอยู่กับเจ้านางพูดช้าๆข้าจะต้องละทิ้งโลกของข้าพี่น้องของข้าและอิสรภาพของข้าน้ำเสียงของนางสั่นเล็กน้อยแต่ถ้าข้าเลือกอยู่ที่นี่นางหยุดก่อนจะมองเขาข้าก็ต้องเสียเจ้าไปความเงียบปกคลุมนี่ไม่ใช่แค่การเลือกธรรมดาแต่มันคือการแลกชีวิตทั้งชีวิตพรานสงฆ์ค่อยๆลุกขึ้นเขามองนางเป็นครั้งสุดท้ายสายตาเต็มไปด้วยความรักแต่ไม่มีความเห็นแก่ตัวอีกต่อไปไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหนข้าจะไม่รั้งเจ้าอีกน้ำตาของโนราไหลไม่หยุดเพราะนี่คือครั้งแรกที่นางมีสิทธิ์เลือกจริงๆเวลาผ่านไปเนิ่นนานเหมือนทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อรอคำตอบจากนางเพียงคนเดียวในที่สุดโนราก็สูดหายใจลึกแล้วพูดออกมาข้าเลือกเจ้ากลับไปเถิดคำพูดนั้นเบาแต่หนักแน่นพรานสงฆ์นิ่งไปชั่วขณะก่อนจะยิ้มออกมารอยยิ้มที่ทั้งเจ็บปวดและงดงามดีแล้วเสียงของเขาแผ่วเบาโนราก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือแตะใบหน้าของเขาเป็นครั้งสุดท้ายข้าไม่เคยเกลียดเจ้าน้ำตาหยดลงบนมือและข้าก็จะไม่มีวันลืมเจ้า
พรานสงหลับตาลงซึมซับสัมผัสนั้นข้าก็เช่นกันโนราค่อยๆกางปีกแสงสีทองส่องสว่างอีกครั้งสายลมโอบล้อมร่างของนางก่อนจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงขึ้นและสูงขึ้นจนกลายเป็นเพียงจุดเล็กๆแล้วหายไปในหมู่เมฆพรานสงยืนมองจนไม่เห็นแม้เงาลมพัดผ่านร่างเขาเบาๆเขาไม่ร้องไห้แต่หัวใจกลับเบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขาหันหลังเดินออกจากดินแดนหิมพานต์กลับสู่โลกของมนุษย์เพียงลำพังการเวลาผ่านไปไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพรานสงใช้ชีวิตเช่นไรหลังจากนั้นมีเพียงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาว่าเคยมีพรานคนหนึ่งที่ออกตามหาความรักของตนและสุดท้ายเขาได้เรียนรู้ที่จะปล่อยความรักไม่ใช่การครอบครองแต่คือความเข้าใจส่วนโนรายังคงโบยบินอยู่ในป่าหิมพานต์งดงามและเป็นอิสระแต่ในคืนที่ดวงจันทร์ส่องสว่างที่สุดนางมักมองลงมายังโลกเบื้องล่างราวกับกำลังคิดถึงใครบางคนอย่างไม่มีวันลบเลือน